วันนี้กินอาหารแบบเร่งด่วนกินแบบง่ายๆนะครับข้าวสวยร้อนๆกับต้มปลาโอใส่ส้มแขกนะครับราดข้าวเลยนะครับวันนี้รีบเร่งนะครับราดข้าวเลยนะครับอาหารจานเดี่ยวแบบเร่งด่วนเลยนะครับนี่ครับต้มปลาโอใส่ส้มแขกครับปลาโอเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็เป็นสายพันธุ์เดียวกับปลาทูน่าหรือเปล่าหรือว่าบางพื้นที่เรียกปลาทูน่านะครับปลาทูน่าคือมันตัวใหญ่นะครับแต่ว่าอันนี้ตัวเล็กนะครับก็น่าจะเป็นปลาทูน่าเลยนะครับเนาะหรือว่าเป็นสายพันธุ์เดียวนะครับดูฮะใส่ส้มแขกด้วยนะครับ